everywhere we went, we got rejected. And everyone rejected us because they said that, like, they said, who are these people? Why don't you have a Starbucks, a McDonald's? Like, where's your supermarket? I probably pitched to like hundreds and hundreds of people. If you have a product or a service, then if you truly believe in that, go for it. But make sure that you're ready to work hard. Make sure that you're ready to work on it day after day through the fun and the not so fun parts. And there are a lot of not so fun parts. ครับสวัสดีครับผม สวัสดี ภูมิปุรินทร์จากท็อปกระดูนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เดอะคอมมอนทองหล่อนะครับเราอยู่กับคุณวิชรีครับสวัสดีครับคุณวิชรี สวัสดีค่ะคุณภูมิ ครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับที่ได้คุณวิชรีครับมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานชีวิตแล้วก็ประสบการณ์การทำธุรกิจครับชื่อวิชรีวิจิตรวัฒการค่ะเป็น founder ของ Kines Group นะคะซึ่งภายใต้ Kines Group เนี่ยเราก็มีธุรกิจอยู่หลายแบรนด์ค่ะมีทั้งที่เป็นฝั่ง F&B นะคะมีร้านอาหาร Rose มี Roots แล้วก็มีฝั่งที่เป็น Lifestyle ซึ่งมีแบรนด์ The Commons แล้วก็ Little P All Kinds ค่ะงั้นเราย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะมาเริ่มทำธุรกิจที่ไทยคุณวิชรีเรียนที่ไทยไหมครับตอนช่วงมัธยมตอนมัธยมต้นเรียนที่เมืองไทยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อที่เป็นโรงเรียน boarding school อยู่ที่อเมริกาแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเรียนเนี่ยปริญญาตรีโทที่อเมริกาค่ะแล้วก็ทำงานที่นั่นด้วยมีความยากลำบากไหมครับในการต้องปรับตัวมีนะคะเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือพอพูดพอฟังได้แต่ว่าอ่านเขียนเนี่ยไม่ได้อ่านเขียนได้ดีเท่าไหร่ก็เลยต้องใช้เวลาในการแบบปรับตัวเยอะเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างนึงที่รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะค่ะก็คือได้เรียนรู้ในการแบบที่จะใช้ชีวิตให้แบบเหมือนกับมีความเป็นตัวของตัวเองต้องแบบพึ่งพาตัวเองต้องทำเองทุกอย่างก็รู้สึกว่าตอนนั้นก็ต้องโตขึ้นเร็วมากไปคนเดียวเลยไปคนเดียวค่ะใช่ตั้งแต่อายุ15ค่ะค่อนข้าง brave แล้วก็กล้าที่จะลองเสี่ยงนะฮะแล้วอย่างนี้คุณวิชรีแนะนำเด็กที่มีโอกาสหรือว่ามีรีซอสในการไปต่างประเทศให้ไปไหมครับคิดว่าถ้าในแง่ของการไปเรียนก็น่าสนใจถ้าสมมติว่ามันมีแบบโปรแกรมที่คิดว่าแบบชัดเจนที่อยากไปเรียนนะคะทีนี้แต่ว่าถ้าในแง่ของการที่ว่าแบบไปใช้ชีวิตในต่างประเทศถ้าสมมติว่ามีรีซอสหรือว่าพร้อมที่จะไปเนี่ยก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่านอกจากจะทำให้เนี่ยต้องมีความรับผิดชอบต้องมีความแบบเนี่ยดูแลตัวเองขึ้นมาได้แล้วเนี่ยก็คิดว่าจริงๆอีกอย่างนึงที่รู้สึกดีก็คือการที่ได้ไปเห็นเหมือนกับได้ไปพบกับคนหลายๆแบบได้ไปพบความหลากหลายของทั้งคนหรือการใช้ชีวิตหลายๆแบบซึ่งก็คิดว่ามันจะทำให้เหมือนกับว่ามีperspective ที่แบบกว้างขึ้นแล้วจริงๆอีกอย่างหนึ่งการที่ได้ไปเห็นหรือได้ไปอยู่กับคนหลายๆแบบเนี่ยแต่ว่าที่สำคัญมันก็คือทำให้นอกจากมีความเข้าใจในแบบ culture หรือในคนหลายๆแบบแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนกับมีความเหมือนกับมี empathy มากขึ้นค่ะใช่ทำให้เปิดรับความทำให้เปิดรับอะไรที่แบบแตกต่างได้มากขึ้นเรียนตรีเรียนโทจบแล้วก็เริ่มทำงานที่นู่นเลยใช่ไหมครับค่ะก็มีกลับมาทำงานเมืองไทยช่วงหนึ่งค่ะที่กลับมาทำงาน consultingก็คือตอนนั้นทำอยู่ที่บริษัท Boston Consulting Group ทำที่เมืองไทยแต่ว่างานนั้นอ่ะก็คือต้องเดินทางเยอะก็คือต้องเดินทางทำโปรเจกต์ในแบบลูกค้าก็เป็นต่างประเทศเป็นต่างมีทั้งแบบใน region ก็จะแบบมีสิงคโปร์มีมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเดินทางเยอะในตอนนั้นแล้วอย่างนี้แบบการได้เข้าไปทำงานที่นู่นนะครับได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างได้เรียนรู้เยอะมากค่ะตอนนั้นเพราะว่างาน consulting เนี่ยก็จะเป็นงานที่จริงๆน่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราได้เข้าไปแบบทำงานใกล้ชิดกับจะเป็น CEO หรือเป็น management ของแบบธุรกิจใหญ่ๆใช่ไหมคะเราได้ไปเห็นว่าแบบสิ่งที่เขากำลังแบบประสบปัญหาอยู่หรือสิ่งที่เขาเนี่ยแบบต้องการที่จะ solve เนี่ยมันปัญหาใหญ่ๆมันคืออะไรบ้างมันทำให้เหมือนกับเนี่ยถึงเป็นเด็กเพิ่งจบมาก็ได้เข้าไปแล้วได้ไปเห็นว่าแบบmanagement level เขากำลังคำนึงถึงอะไรอยู่บ้างแล้วมันก็จะช่วยให้เราเห็นแบบได้เรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆอย่างเร็วมากได้เห็นเทรนด์ได้เห็นอะไรอย่างเช่นพอเข้าไปสมมุติว่าเข้าไปทำในบริษัทที่เป็นเทเลคอมหรือเข้าไปทำในธนาคารมันก็ต้องเข้าไปถึงแบบต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจนั้นอย่างรวดเร็วแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับคนที่เก่งๆเยอะค่ะก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีได้เข้าไปแบบทดลองรู้จักแบบ
เซกเตอร์นั้นๆอินดัสทรี ใช่ นั้นๆค่อนข้างเยอะ ใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้ ใช่ ก่อนเข้าไปอะครับ อืม เรามีวิธีการเตรียมตัวหรือมีเทคนิคมาแอบแชร์นิดนึงไหมค อ๋ รั อบ ค่ะ ถ้าจะสนใจงานที่แบบเป็นงานเกี่ยวกับ consulting อะค่ะ ครับผม ก็นอกจากเรื่อง resume แล้วอะค่ะ มันจะมีแบบเป็น case interview คือตอนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะเหมือนกับให้ mock up เป็นเคสมาว่าแบบสมมติธุรกิจนี้กำลังเจอปัญหาแบบนี้เราจะตีโจทย์นั้นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นอะไรที่คิดว่าต้องซ้อมค่ะ ยิ่งซ้อมเยอะก็จะยิ่งดี แล้วก็แบบอาจจะแบบซ้อมกับคนที่เป็น consultant อยู่แล้วที่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาก็จะช่วยค่ะ ที่บริษัทที่ BCG เนาะเป็นหนึ่งใน ค่ะ ท็อป 3 ของ Management Consulting Firm ใช่ไหมครับ แล้วทำไปได้นานไหมครับ ตอนนั้นทำอยู่ได้ประมาณ3 ปีค่ะ ถือว่านาน ใช่ อยู่นะครับ ใช่ค่ะ สำหรับวงการ consult ซึ่งสิ่งที่ดีตอนนั้นก็คือได้อย่างที่ได้เรียนไปเมื่อกี้ว่าได้ทำงานในหลายอินดัสทรีเพราะฉะนั้นระหว่างที่อยู่ BCG เนี่ยมันก็เลยทำให้แบบเราเหมือนกับค้นพบตัวเองเหมือนกันค่ะว่าจริงๆแล้วแบบชอบทำงานในแบบธุรกิจไหน ซึ่งพอทำไปเนี่ยตอนนั้นมันมีเคสหนึ่งที่ได้ทำแบบกับบริษัทที่เป็นรีเทลค่ะแล้วก็รู้สึกสนุกกับโปรเจกต์นั้นมากแล้วก็รู้สึกว่ารีเทลอินดัสทรีมันเป็นอะไรที่แบบเคลื่อนไหวเร็วแบบน่าสนใจได้แบบไปเจอกับลูกค้ามันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเป็นแนวทางของตัวเองนิดนึงชอบมากก็เลยเหมือนกับพอถึงจุดนั้นนะคะก็เลยกลับมาแบบเหมือนกับเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าในสเต็ปต่อไปเนี่ยอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับรีเทลพอทำงานไป3 ปีเป็น associate แล้วเนี่ย3 ปีก็จะมีเขาก็จะ encourage ให้ไปแบบเรียนต่อไปเรียน MBA ต่อค่ะมันก็จะเป็นเหมือนสเต็ปขั้นตอนต่อไปเรียนอีกใบหนึ่งใช่ค่ะตอนนั้นก็เลยพอ3 ปีที่ BCG เสร็จก็เลยไปเรียน MBA ต่อค่ะหลังจากนั้นนะคะก็เลยทำงานต่อที่อเมริกาอยู่อีกประมาณ 6-7 ปีอะค่ะ โอ้นานมากเลยนะ ใช่ แต่ก็คือทำในวงการรีเทล คราว ไม่อยา นี้ กจะ ก็ ไป เลยทำในรีเทล ก็คือเก็บประสบการณ์รีเทลมาเต็มๆเลย ใช่ค่ะ โอเคครับทำไปถึง 6-7 ปีแล้วเรารู้สึกยังไงเหรอครับถึงปลีกไปสู่การตัดสินใจว่าโอเคอยากกลับไทย กลับมาคือจริงๆยังไงเมืองไทยก็คือบ้านของเราอะค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ที่นี่ก็คือรู้สึกอยู่ตลอดแหละว่าไม่ว่ายังไงก็อยากกลับ อยากกลับมาบ้านแล้วก็ตอนนั้นจริงๆเราก็มีลูกแบบมีลูกเล็กๆ2 คนค่ะก็อยากให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนไทยอยากให้เขาได้มีโอกาสกลับมาแล้วก็มาแบบเหมือนมี roots มีแบบเนี่ยครอบครัวมีความผูกพันกับประเทศไทยค่ะ ซึมซับวัฒนธรรมไทย ใช่ใช่ค่ะใช่ตัดสินใจยากไหมครับหรือว่านานไหมจริงๆอยากกลับมาตั้งนานแล้วค่ะ แล้วก็บังเอิญจริงๆมันมีความเหมือนกับบังเอิญด้วยว่าตอนนั้นสามีอะค่ะเขาทำงานอยู่เป็นบริษัท hedge fund แล้ว hedge fund เนี่ยที่เขาทำอะค่ะบังเอิญว่าอยากจะมาเปิดออฟฟิศในเมืองไทยใช่ค่ะตอนนั้นก็เลยโชคดีมากว่าเป็นโอกาสที่ว่าถ้าไม่ใช่ว่าเขาได้กลับมาลีดเนี่ยมาเปิดออฟฟิศที่เมืองไทยก็เราก็ยังอาจจะดีเลย์ไม่ได้กลับค่ะทีนี้พอสามีกลับมาได้มาแบบเปิดออฟฟิศที่นี่ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่เราก็เลยย้ายมากันพอดีเลยพอดีมาทั้งครอบครัวแล้วพอกลับมาไทยครับทำไมคุณวิชรีถึงไม่ตัดสินใจกลับไปแบบ pursue ทางด้าน career ใน corporate แบบคิดว่าโปรไฟล์คุณวิชรีน่าจะทำได้บริษัทดังๆในไทยทุกอย่างที่เลยก็ตอนนั้นก็คิดอยู่หนักเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ใช่เลยค่ะคุณภูมิคือเต้าก็มองว่าควรจะไปทำแบบรีเทลที่เป็น corporate ใหญ่ๆในเมืองไทยไหมแต่ว่าในใจเนี่ยตั้งแต่ตอนที่อยู่อเมริกาค่ะก็เริ่มเหมือนกับมีไอเดียของธุรกิจบางอย่างที่รู้สึกว่าอยากทำแต่ตอนนั้นเอาจริงๆก็คืออาจจะไม่ได้กล้าที่จะทำที่อเมริกาเองเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราก็รู้สึกว่าเป็นแบบตัวคนเดียวเล็กๆอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะก็ไม่เคยไม่ยังตอนนั้นยังไม่ได้กล้าเริ่มเองแต่ทีนี้พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็รู้สึกว่าไอเดียของธุรกิจบางอย่างที่อยากทำมันก็อาจจะมาเวิร์กในบริบทของเมืองไทยได้แล้วก็พอกลับมาเมืองไทยก็มีความมั่นใจมากขึ้นนิดนึงค่ะอย่างน้อยมีแบบเพื่อนฝูงมีครอบครัวมีอะไรที่แบบมีคนซัพพอร์ตค่ะใช่ครับแล้วตอนที่กลับมาครับเรามีไอเดียธุรกิจของ The Common ก่อนมาอยู่แล้วหรือว่าเราเริ่มจากแบรนด์อื่นก่อนค่ะตอนที่กลับมาเนี่ยค่ะก็คือจริงๆแล้วน้องชายของเตาเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจที่เป็นทางด้านอาหารอยู่แล้วค่ะเขาจะมีแบบแบรนด์ที่เป็นแบรนด์โรสแล้วก็แบรนด์รูทที่เริ่มทำที่นั่งกินอยู่ใช่ค่ะทีนี้ธุรกิจของ Common จะเป็นธุรกิจที่เตาเริ่มเหมือนกับ
มีไอเดียคิดมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่อเมริกาแต่มันอาจจะเป็นแบบแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของ Commons นั่นก็คือเป็นไอเดียของการที่มีแบบ Market Commons Market เพราะว่าถ้าสังเกตในอเมริกาค่ะไม่ว่าจะไปเมืองไหนเนี่ยที่เป็นเมืองใหญ่ๆมันก็มักจะมีตลาดหรือเป็นแบบ Market ที่น่าสนใจของเมืองนั้นเช่นว่าถ้าไปที่นาป้ามันก็จะมีแบบเนี่ย Market ที่ชื่อ Oxbow Market หรือถ้าไปที่นิวยอร์กมันก็มีแบบ Chelsea Market อะไรเงี้ยค่ะซึ่ง Market พวกเนี้ยมันคือเป็นเหมือนกับที่รวมตัวกันของผู้ประกอบการที่เป็นคนที่ทำอะไรแบบ product ที่อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าทำด้วยความตั้งใจใส่ใจเป็น SME มารวมกันใช่มารวมกันแล้วพอกลับมาถึงเมืองไทยอะค่ะในช่วงนั้นนั่นก็นานมากแล้วนะคะประมาณ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คือเริ่มเห็นว่ามีพวกแบบ farmers market ที่แบบเกิดขึ้นในเมืองไทยแต่อาจจะไม่บ่อยมากอาจจะแค่แบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยวันอาทิตย์มันจะมีแบบสมัยนั้นมี spring summer market มีแบบโบราณแบบ market อะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดตามแบบสวนเล็กๆหรือแบบตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่ทำให้แบบคิดได้ก็คือว่ามันเริ่มมีผู้ประกอบการที่เขาแบบรักและใส่ใจและ passionate มากใน product ของตัวเองอาจจะเป็นขนมปังอาจจะเป็นแบบน้ำผลไม้อาจจะเป็นอะไรก็ตามทีนี้เราก็แบบรู้สึกว่าเราก็อยาก support เนี่ย SME หรือคนเนี่ยผู้ที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจใช่ไหมคะแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยก็แบบ consumer ก็ควรจะได้ทานของดีๆพวกนี้แบบบ่อยๆไม่ใช่ต้องรอเดือนละครั้งอะไรเงี้ยหรือต้องไปที่นู้นหรือต้องไปใช่ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคอยากจะทำที่เป็นที่รวมตัวกันของคนที่มี product มี service ที่ดีแบบนี้ค่ะอันนั้นก็เป็นเหมือนจุดหนึ่งที่แบบเป็นตัวเริ่มของ Commons ค่ะแต่ว่าถ้ามองแล้วอะค่ะคือ Commons ก็ไม่ใช่แค่ market อย่างเดียวแต่จริงๆแล้วแบบ intention ที่อยากจะสร้างเนี่ยของ Commons อะค่ะก็คืออยากจะให้แบบคนในเมืองในกรุงเทพเนี่ยได้มีที่แบบมาใช้ชีวิตอย่าง wholesome living ซึ่งแบบ wholesome สำหรับเราเนี่ยค่ะก็คืออาจจะหมายถึงการที่แบบโอเคได้กินได้ดื่มอะไรที่ดีแต่ว่านอกจากนั้นแล้วอ่ะก็คืออยากจะให้เป็นที่ที่แบบได้ไม่ใช้เวลาแบบอยู่ใกล้ธรรมชาติขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะอยากให้เขาได้ดูแลสุขภาพแบบมาออกกำลังกายหรืออาจจะแบบใช้เวลากับคนที่เขารักเนี่ยมีครอบครัวก็ได้แบบมาทำกิจกรรมด้วยกันแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือรู้สึกว่าอยากให้เป็นที่ที่แบบถ้าเกิดมีใครที่มีความสนใจมีอะไรที่ชอบอะไรคล้ายๆกันก็จะเป็นที่ที่เขาสามารถมาเจอกันมาแสดงผลงานหรือมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อที่จะเติมตัวเองแบบให้เต็มอยู่ตลอดก็เลยรู้สึกว่าอยากสร้างที่แบบนี้ค่ะขึ้นมาแบบในกรุงเทพโอเคครับฟังไอเดียจากปัญหาหรือว่าโอกาสที่เราเจอจากที่อเมริกาแล้วรวมถึงเจอที่ไทยอยากให้มอบ value ตรงนี้ให้คนไทยครับไอเดียตรงนั้นคอนเซ็ปต์ธุรกิจตรงนั้นนะครับทำยังไงให้ไปถึงจุดที่แบบว่าเริ่มแบบเป็น concrete ไม่ใช่ไอเดียหรือแพลนอย่างเงี้ยครับเริ่มต้นทำยังไงช่วยแชร์ได้ค่ะคร่าวๆได้ไหมครับได้ค่ะได้ก็ตอนนั้นนะคะก็อาจจะเริ่มจากการที่มีบังเอิญมาเจอที่ดินที่นี้เริ่มจากสถานที่ก่อนค่ะตอนนั้นก็คือมีไอเดียอยู่แต่ว่ามันมาเริ่มแบบคอนกรีตจริงๆตอนที่แบบมีสถานที่นะคะก็คือตอนแรกเนี่ยที่นี้เคยเป็นแบบร้านอาหารเก่าเป็นบ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนเก่าๆที่หนึ่งแล้วทีนี้ร้านนั้นก็ปิดไปก็มีคนแบบติดต่อจริงๆตอนนั้นติดต่อแบบเนี่ยน้องชายเข้ามาเพราะนึกว่าแบบจะมาเปิดร้านอาหารตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทีนี้พอเราก็เป็นแบบคนที่อยู่แถวนี้มาตลอดแบบเป็นเกิดโตมาแถวนี้เพราะฉะนั้นก็แบบจะรู้แบบเนี่ย neighborhood นี้ค่อนข้างดีก็รู้สึกชอบที่นี้มากค่ะเพราะว่ามันอยู่แบบใกล้ทองหล่อก็จริงแต่ว่ามันแบบไม่ใช่เส้นหลักเลยมันแบบเนี่ย setback มานิดนึงเพื่อที่ว่าแบบก็ยังรู้สึกว่ามันมีความแบบ residential private นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในเวลาเดียวกันก็ยังเป็นที่ที่สะดวกเดินทางได้สะดวกแล้วตอนนั้นพอมีพื้นที่แล้วเนี่ยก็เราก็เริ่มเหมือนกับเริ่มคิดฝันกันค่ะว่าในนี้เนี่ยอยากจะให้มีแบบ programming อะไรบ้างอยากจะให้มีแบบคนที่มา join community ที่เป็นผู้เช่าเราของเราเนี่ยอยากจะให้มันมีคอนเซปต์อะไรอยู่บ้างก็คือคิดจากแบบคิดจาก inside แบบ out มากคือเราไม่ได้มาถึงแบบ
สร้างตึกแล้วก็ค่อยมาหาผู้เช่า ครับ แต่เราจะคิดว่าโอเคเราอยากมีโปรแกรมแบบนี้ เราอยากแบบเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มให้กับคนกลุ่มนี้แล้วเราก็เลยเริ่มจากการที่แบบไป reach out หาแบบคนกลุ่มนั้นนะคะคือไปหาผู้เช่าก่อนติดต่อ ยังไม่ได้สร้างเดอะคอมมอนเลยยังไม่ได้สร้างคือตอนนั้นยังไม่ได้สร้างยังไม่มีแบบแปลนยังไม่มีอะไรแต่ก็คือเป็นการที่แบบไป ขายไอเดีย ขายไอเดียขายฝันมากๆเลยค่ะแล้วตอนนั้นเขารู้ไหมครับว่าเราเป็นใครหรือแบบบางคนก็ไม่ค่อยก็คือส่วนมากก็ไม่ค่อยรู้เพราะเอาจริงๆเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อนใช่ไหมคะในวงการนี้แต่ว่าก็จะตอนนั้นทำแบบเหมือน presentation ว่าอยากจะแบบสร้างที่นี่ออกมาให้เป็นยังไง values ที่เราอยากจะสร้างหรือแบบ programming ที่อยากจะมีเนี่ยมันควรจะตอบโจทย์อะไรบ้างตอนนั้นทำ presentation กันแบบหนามากค่ะประมาณ60 หน้าไปพิชกับร้านค้าไปพิชกับร้านค้าแล้วก็ไปพิชกับarchitect ที่จะเป็นคนมาออกแบบที่นี่ด้วยเราแบบว่าโอเคพอมีฟังธุรกิจของ The Common ก็คือเริ่มจาก1คือเจอที่ที่ดีแล้วเห็นภาพก็ออกแบบตัวโปรแกรมมิ่ง activity ที่จะให้ลูกค้ามาใช้ใช่ไหมครับแล้วก็เตรียม presentation แล้วก็ไปพิชกับบรรดาเวนเดอร์แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็พิชกับผู้ออกแบบด้วยใช่ค่ะก็คือเหมือนกับเอาไอเดียเนี้ยไปหาแบบผู้ออกแบบหรือสถาปนิกอะค่ะที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำงานด้วยพอร์ตโฟลิโอเขาแบบน่าสนใจที่คนที่พอร์ตเขาน่าสนใจซึ่งตอนนั้นอะเราก็แบบไม่ได้มีชื่อเสียงในวงการใช่ไหมคะแถมแบบไปถึงด้วยแบบpresentation ที่หนามาก60 หน้าก็มีแบบจริงๆก็มีสถาปนิกหลายที่ที่เขาก็แบบไม่อาจจะไม่ได้อยากทำด้วยแต่ว่าเราก็โชคดีค่ะที่ได้มาเจอสถาปนิกที่ในที่สุดแล้วเราได้ทำงานด้วยก็คือคุณอมตะค่ะเป็นบริษัทชื่อ Department of Architecture ค่ะซึ่งเขาอะเหมือนกับอาจจะโชคดีที่ว่าเขาชอบไอเดียอยากให้มันมีที่แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันในกรุงเทพแล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้กลัวการที่จะเจอบรีฟแบบ60 หน้าเขาเห็นว่ามันแบบท้าทายแล้วเขาอะเหมือนกับจริงๆแล้วนอกจากจะตอบโจทย์ทุกอย่างที่เราเขียนไปให้อะค่ะคือเขายังทำให้แบบที่นี้มันดีกว่าที่แบบเต้าฝันไว้ด้วยซ้ำexpectation ไปอีกใช่ไหมใช่ค่ะใช่นั่นอันนี้ก็แบบเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในการที่แบบแต่ว่าเราจะทำธุรกิจเนี่ยมันก็คือต้องเข้าใจว่าตัวเองเก่งตรงไหนตัวเองไม่เก่งตรงไหนแล้วไอ้ส่วนที่ไม่เก่งเนี่ยก็คือดึงพาร์ทเนอร์ดึงคนที่มาร่วมทำงานด้วยกันที่เขาแบบเป็นแบบเอ็กซ์เพรสในทางของเขาอะไรเงี้ยค่ะ You contact the land owner and I heard that at the times he or she got a lot of offer from big developers. Yes. How did you manage to like win? Okay. Well, at the time, you're right. There were many offers that came in. She was like an older lady who really had sort of this connection to this piece of land, and she really loved the area and the land. So she wanted to see something different, like that would happen in her property. So I think that's why we got lucky because we went in with like a complete like plan and dream or vision of what we wanted to create here. Whereas like some of the other offers that she got, it was like one was like to turn this into a parking lot, or the other one was like to turn this into like just a restaurant. So I think like she saw that we had sort of this dream to do something different. And even though we got really lucky that we won her sort of her support, and she took our offer even though like what we were offering her was much less than the other offers that she got. So you get the buy-in from the owner. From your presentation and dream. Yes. Oh, it's good to hear. But after you got the like pre-agreement for the land, right? You went into a bank to get a loan. How is the experience there? Yeah. So when we actually got the land secured, and then we also spoke to a lot of vendors. We got 60% of all our tenants confirmed, even before we went to the bank. So we were like very confident. Yeah, we thought, oh, we have a beautiful design. We have a long-term lease. We have 60% of tenants confirmed. Like we should be able to get a loan, no problem. At least one or two. Right? Yeah. But then like it turned out that everywhere we went, we got rejected. And everyone rejected us because they said that like our business model was like
different from a typical community mall. Because usually when you're building a community mall, you want to have at least 60-70% of leasable area and not a lot of maybe common space, right? And also but we had it like flipped. So we had like, more common space, public area than leasable area. And then they looked at our list of tenants, even though we were like, 60%, confirmed. Who are these? Yeah, they said, who are these people? Like, why don't you have like a larger like chain restaurant? Why don't you have a Starbucks, a McDonald's? Like, where's your supermarket? So, we ended up getting a rejection from everyone. And why don't you keep or like revise your proposal or contact the Starbucks or McDonald's to get the approval? Yeah, that's a good question. Like, that's probably one way we could have gone, right? Is to adapt our concept so that we could get the loan. But then for us, the intention of what we wanted to build, like it was so clear, and it's like, we felt that this is what would make the Commons different. And this would, is really what we're trying to build, is a different kind of like community space. We didn't want to have, it maximize with, leasable area, no common area, because, we wanted to build a place that would bring people together. And in order to bring communities or people together, we needed the common space so that people could have, a chance to interact. And we wanted to support local, like young entrepreneurs. We didn't want to be just another place with all the same brands that you can find anywhere else. Yeah, you can find those large chains everywhere, but not in the common, right? Yeah, so we stuck to that intention and that concept, and we were, like just very passionate about keeping or staying true to that. So it was indeed like a setback, because we had to spend the next 6 to 9 months just trying to raise funds. And why did you decide to like raise funds from your friends and or your applicants? Well, to be completely honest, part of it is because we didn't know what else to do. But we tried to sort of leverage the connections that we have, either from existing customers that really love our brand, to friends and family, or anyone that we knew who might understand what we're trying to do and would be supportive. So I probably pitched to like hundreds and hundreds of people during that time, and with the same presentation, right? With the same, so it's not the same one that we went to tenants, but a similar one that really described our vision, what we wanted to build for the community. And I pitched this and multiple times, and finally got like 16 individuals, 16 angel investors who believed in what we were trying to do. I think it's still pretty good rate, right? Yeah, like almost 20%. Well, it might have been more than 100, but yeah, it's still very good. But how you deal with the rejection? Yeah, you set back or like want to give a job on this one? Yeah, so I mean, it was a very tough time. Like, it really made us sort of think about, is what we're trying to build, really different enough? Do we truly believe in it? We had a lot of doubts when we got rejections, both from the banks or from some of the investors that said no. But I think, in a way, it was not just the passion, but also in a way, like just the crazy. And your gut, right? Got a combination of gut being naive and being like really crazy, maybe, that like drove us to just continue to push through until we found sort of the investors. And after you got a fund, you start the common at Thonglor first, right? How was the experience at the start? At the start, I mean, it was well, there's the good and the bad parts, of course, right? So the good part is that I think because the vendors that joined us, they really have good products. The architecture is like interesting enough that, from the very start, there was a lot of interest from customers. So we got people coming in to explore, and then the word of mouth sort of like spread very quickly. So that's the good part.
but it did, because we have no experience at all in running something like this. So there was a lot of like things that I had to learn, had to adapt, had to change, so things operationally, it was crazy in the beginning. Like everyone was doing everything like a startup. We're really a small startup, right? So we had maybe like a team of 5-6 people who then like had to do everything. Like my husband was valeting the cars and like, so like everyone had to jump in and help with whatever we could. And that was, slowly then there became more structure, more organization, and we figured out a lot of the operational kinks. But then also we realized that some of the programming that we had here wasn't really what customers wanted. So in the beginning, if you think of the village floor, the first floor here, we had a lot of retail, but it was like retail that you could find at any other mall. So some of those retail stores didn't work. And so we had to sort of remodel that floor, think about a new concept for that, floor. And, it took us a little bit of time to figure that out. But then, now we've come up with a formula that works. Growing business is not easy. What are the biggest hurdle for you for like the common Thonglor? I think for the commons, one of the hurdles I think is like as we grew, having the right team, having a good team, and making sure that they have clear roles and responsibilities, and really empowering them. So that's been sort of like something that I've been working on a lot as the team grows. So how to make it clear to them that what are their roles, how to keep the work fun, engaging, how to build a culture where people would want to come and work for us. People usually talk about the benefit of being an entrepreneur. What are the downsides that you face doing? I think other than the risks and the financial risks, I think another downside is you never stop working. So I think like I always think about work. So it's become something that's 24/7. You don't have a day off. You, even at home, you're always thinking about some issues, some problems. So it's a 24/7 thing. So you really gotta love it. Like you watching TV and you think And about you're thinking about your business, something. right? Yeah. Any fear of being like a failure or like give up at some point doing your business? Good question. I mean, I think the fear of failing is definitely there, because once you start the business and you start to have a team and you have investors, you have a lot of like stakeholders that you need to worry about. And so with me, I always have sort of a fear or like the drive to make sure that I still have to take care of everyone and make sure that everyone is happy, because I want to make sure that my employees are well taken care of, that they have security in their jobs. And then at the same time, because a lot of our investors are friends and family, there's also this burden, right? This burden or this like feeling that you have to make it work for them too. So there's definitely that fear or that drive or motivation to do well. But in terms of quitting, like I never think about quitting. No, not really. Not really. I think it's that craziness since from the start, right? Yeah, that no matter what, like, yeah. Since you mentioned about taking care of like other people, stakeholders, how do you like balance or take care of yourself in terms of being an entrepreneur? Another good question. I think that's very important to have like balance, and to make sure that I'm not just doing work and then I'm spending time to take care of myself and my family and my kids as well. So I'm not saying that I have it perfect, like haven't really figured it out like completely, but I try. So in the beginning, I think the first few years of starting the Commons, I also started Little P,
which is a kids and family space here. And so in the first few years, that's where my kids were. So I had them with me all the time, right? Like they would be there doing activities. I would be nearby. I would be spending time at Little P as well. You check stuff here And then so in a way, like, on weekends, the family would be here a lot. So I still, got to spend time with them. And then after that, as the business grew, I actually went through a phase, maybe like about a year or two, where I actually consciously tracked my time. So I had like an Excel spreadsheet that I tracked, like, okay, how much time I spend on each brand, how much time I spend on like myself versus my family and work and everything, just to try to make sure that like there is some balance. And then I think after about a year or two, I think I got a hold of like, you kind of settle. And then it became a bit more autopilot where, okay, now I know that this is sort of the balance that I can achieve. I see. Yeah. What would you tell people who want to leave their full-time job to start their own business? Any warnings? Any recommendation? I think that if you have a product or a service that you really think is of value, that if it's something that you're passionate about, that you love, and that you think it's good for consumers, or it's new, it's novel, then if you truly believe in that, then I think, go for it. Yeah, but make sure that you're ready to work hard. Make sure that you're ready to like really work on it day after day through the fun and the not so fun parts. And there are a lot of not so fun parts. So just make sure that you're ready to give it your all and to have that grit to work hard. Oh, we will talk about grit later on. I heard that after you opening the Sala Dang, 2 weeks just after the opening, the COVID hit. Oh yeah. And the came, and the government announced the lockdown policy. How did you feel about that? Oh, it was horrible. Probably one of the most terrible and challenging times of my whole like career, because in a way, the Commons is about bringing people together, right? That's right at the core. Yeah, and COVID was like something so new that we couldn't really grasp, but it was like attacking the core of my business, which is bringing people together. So it was very, very, not just difficult, but like confusing. Like I didn't know what to do. Never happened before. Never happened before, and it's something that was so like traumatizing that I didn't know like what to do. But and as you said, timing was not good. It was like 2 weeks after we launched Sala Dang, so that was very unfortunate. But the good thing is, like, I think the team really, like, everyone was ready to do whatever it would take to survive. So we adapted through every lockdown and new rule, new change. We would try to make sure that we supported our tenants. A lot of the tenants were new. It was the first time opening a store, so we did as much as we could to make sure that they could survive through that period. So because we have like so many staff who couldn't work, and we tried our best to keep everyone and to support them during that time, but we also started a fund where we took donations from customers, from people who wanted to support us, and then we used that to buy necessities like dry food and things, and we gave it out like every 2 weeks to our staff. After COVID, customers came back and we were able to bounce back, and a lot of our tenants are still happy and doing well. And actually now we've reached pre-COVID levels. Oh, congratulations. Yeah, thank you. อยากรู้ว่า culture การทำงานของที่เนี่ยครับที่เราสร้าง The Common ให้ออกมาเป็นรูปแบบเนี้ยที่นี่มี culture เป็นยังไงบ้างครับถึงได้สร้าง community ที่มีความโดดเด่นแล้วก็เฉพาะตัวแบบนี้ขึ้นมาค่ะโอเคถ้าพูดถึง culture ของการทำงานที่นี่ใช่ไหมคะก็อย่างแรกเลยก็คือรู้สึกว่าทีมของเราอะค่ะที่มาร่วมงานอะทุกคนเนี่ยส่วนมากจะมาด้วยความที่ว่ามีความเชื่อหรือมีความรักในแบบ purpose หรือในจุดยืนของ The Commons หรือว่าแบรนด์ของพวกเราอะค่ะก็คือต้องมีความ
อินมีความชอบเนี่ยกับสิ่งที่เราแบบแบรนด์หรือ Product ของเราเป็นหลักอยู่ ก็คือ ส่วน มี ห ความ นึ่ง เป็น royalty ก็จะมีความเป็น loyalty นิดนึงนะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วอะค่ะเราก็จะพยายามเหมือนกับให้ทุกคนที่มาทำงานด้วยเนี่ยรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะแบบเป็นตัวของตัวเองได้สามารถที่จะแบบให้ความเห็นสามารถที่จะทำอะไรที่แบบเนี่ยสร้างอะไรใหม่ๆหรือให้ไอเดียใหม่ๆได้เพราะฉะนั้นจะเป็นการทำงานที่แบบค่อนข้างเป็นแนวราบมากๆจะไม่ได้มีแบบไฮราคีเยอะจะรู้สึกว่าทุกคนมาช่วยกันทุกคนออกความเห็นได้ทุกคนสามารถทำอะไรที่แบบแตกต่างได้ เราทำงานกลุ่มกับเพื่อนอะไร เป็นการทำงานกลุ่ม แชร์ไอเดียกัน แชร์ไอเดียได้เยอะ อ๋อ ใช่ค่ะ ถือว่า ส่วนการทำงานเนี่ยก็คือจะมีแบบไม่ได้แบบบังคับว่าต้องกี่โมงถึงกี่โมงเป๊ะๆหรือต้องนั่งอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเดียว ถ้าสังเกตทีมคอมมอนส์หลายคนก็จะนั่งทำงานกันอยู่ในคอมมอนส์เนี่ยค่ะ ค่ะ จุดสำคัญยังไงที่ทำให้พี่สามารถเลือก talent เก่ง อืม ๆ หรือเลือกคนที่มาทำงานกับเราเนี่ย ค่ะ ได้มาแบบว่ามีคุณภาพ ค่ะ แล้วก็แล้วทำให้ผลงานออกมาเนี่ยมีประสิทธิภาพได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะคิดว่าอาจจะกลับไปตรงจุดที่ว่าเราเหมือนกับมีจุดยืนที่ชัดเจนนะคะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยหรือว่า product หรือ experience ที่เราต้องการจะให้เนี่ยมันมีแบบมีความพิเศษยังไงหรือว่ามี purpose ยังไง ครับ ใช่ไหมคะแล้วก็จะใช้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นการที่แบบเหมือนกับช่วยจุดแรงบันดาลใจให้กับคนที่มาทำงาน เพื่อให้เวลาที่เขามาทำงานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับมี drive หรือมี purpose ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็น culture ของเราที่รู้สึกว่าจริงๆสำคัญมากอะค่ะก็คือcore culture อย่างหนึ่งของเราคือการที่ be kind คือแบบการที่ be kind เนี่ยคือหมายถึงว่าการที่เราจะเลือกคนที่มีความที่แบบใส่ใจผู้อื่น ใส่ใจผู้ร่วมงาน ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ครับ หรือว่าแบบ community แบบสิ่งที่เนี่ยผลกระทบที่เราอาจจะมีกับ community กับคนรอบด้าน คือ ค่ะ มีความใส่ใจในสิ่งรอบตัว ใน เนาะ สิ่งรอบตัว อันนี้ ใช่ ผมเห็นด้วยเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เดินมาเห็นมีกล่องโดเนท ค่ะ อีกกล่องหนึ่งใช่ไหม ค่ะ เป็นเติมบริจาคเหมือนแบบว่า ค่ะ ใช่ ก็คือเราพยายามจะแบบเหมือนกับพยายาม raise awareness เรื่องการที่แบบทำอะไรที่คืนกลับให้กับสังคมแล้วก็กับสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างเรื่อง recycling ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราพยายาม push ที่นี่ หรือว่าการที่คืนกลับเอาแบบเนี้ยค่ะ จุดเติมน้ ใช่ ำสามารถ donate เงินได้ ที่เดินผ่านมาดีมากเลย ค่ะ เติมน้ำแล้วก็บริจาค20 บาทเนาะ บริจาค20 บาท แล้วเราก็ได้ร่วมมือกับเขตวัฒนาค่ะ อ่า โดยที่ว่าเขตวัฒนาเนี่ยเขาก็จะช่วยเราหาเหมือนกับเนี่ยครอบครัวหรือบุคคลที่กำลังลำบากอยู่ที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่อาจจะแบบตกกรอบไม่สามารถได้รับความช่วยเหลือจากรัฐ เราก็จะออกไปช่วยคนกลุ่มนี้อยู่เป็นประจำค่ะค่ะ ให้คืนค่ะสังคมใกล้ๆตัวเองเนี่ยค่ะ ค่ะ ทีนี้ผมอยากรู้จังเลย ในเมื่อคอมมอนเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยแบบไอเดียมันดูเหมือนมันจะกระจาย แต่ความ ค่ะ จริงมันดูเหมือนเป็นอย่างนั้น แต่ความจริงอะทุกอย่างอะมันมีจุดเชื่อมโยงกันอยู่ อืม แต่ว่าเนี่ยทีมมาร์เก็ตติ้งต้องเก่งมาก ค่ะ ต้องมีความแบบว่าไอเดียที่แบบมันเจอสุดๆไปเลย จะทำให้สิ่ง ค่ะ จุดที่มันอยู่ห่างกันเนี่ยมันเชื่อมกันได้ อืม อยากให้พี่ช่วยเล่าถึงทีมนี้ให้ฟังหน่อยครับ ค่ะ ว่าเขา อืม มีความโดดเด่นมีลักษณะ ค่ะ ยังไง จริงๆทีมมาร์เก็ตติ้งก็เป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งของเราค่ะเพราะว่าในทุกแบรนด์หรือทุกธุรกิจที่เราทำเนี่ยจะค่อนข้าง product หรือแบรนด์ led อืม มากๆ เพราะฉะนั้นทีมมาร์เก็ตติ้งเนี่ยสมัยก่อนตอนที่เปิดแรกๆเลยอ่ะเราก็ outsource หลายอย่าง แต่พอทำไปทำมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าการที่มีทีม internal เองเนี่ย marketing เนี่ยมันน่าจะทำอะไรได้รวดเร็ว dynamic ขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะในทีม marketing เนี่ยมีหลายตำแหน่งมาก มีตั้งแต่แบบคนที่เป็น content writer มีช่างภาพช่างวิดีโอของเราเองนะคะมีคนที่ดูแลเรื่องแบบโซเชียลมีเดียการโพสต์การอะไรเอง มีทีมแบรนด์มี marketing director นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นทีมที่talent ในส่วนของเขาแล้วก็เขาทำงานกันอย่างแบบสนุกค่ะ ครับ คือแบบเป็น environment ที่สนุกมากแบบเวลา enjoy กับงาน แล้วก็ใช้แบบงานกับเล่นกับเที่ยวมันแทบจะเป็นสิ่งเดียวกัน ผมเห็นที่มีการพูดถึงคำว่า grit ว่ามันยังสำคัญอยู่ไหมในยุคนี้ ค่ะ หรือมีผลกระทบยังไง ค่ะคิดว่าคำว่า grit หรือคำว่า perseverance เนี่ยมันมีความสำคัญมากๆ แล้วก็คิดว่ามันมีความสำคัญมากๆตลอดไปนะคะ ไม่ว่าจะยุคไหนเพราะว่าคิดว่าไม่ว่าจะโอเคอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรืออะไรแบบมากขึ้นเร็วขึ้นก็ตามเนี่ยแต่จริงๆแล้วที่เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าระหว่างที่ทำงานนั้นน่ะ
ก็อยากให้ทำมันอย่างทุ่มเทอย่างเต็มที่ที่สุด แล้วงานอย่างที่บอกไปแบบไม่ว่าเป็นงานอะไรก็ตาม มันก็จะมีทั้งแบบเวลาที่สนุกและไม่สนุกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่ต้องอดทนแล้วก็แบบเนี่ยมีความกริดหรือว่าความอดทนความตั้งใจความพยายามมุมานะเนี่ยมันก็สำคัญอยู่แล้วค่ะเพื่อให้งานมันลุล่วงและเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ ก็เหมือนคำนี้ผมว่าใช้ได้กับที่เลยที่แบบว่าฟังจากบทสัมภาษณ์มาเนี่ยก็คือฝ่าฟันอุปสรรคมาก็เยอะแล้วก็มีจนถึงจุดวันนี้ได้ ก็ใครที่มาทำงานที่เดอะคอมมอนก็ต้องสู้นิดนึง โอเคใช่ค่ะ คิดยังไงกับคำว่าบทบาทเราเพราะว่าในบทสัมภาษณ์ว่าแบบต้องทำงาน 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์เลยเรา ค่ะจริงๆ work life balance คิดว่ายังสำคัญนะคะคือที่เมื่อกี้บอกว่าแบบ 24 ชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ว่ามันไม่ได้ว่าเป็นการทำงานตลอดเวลาแต่ว่าพอเป็นนักธุรกิจหรือว่าแบบเป็น business owner เองมันจะรู้สึกมีสิ่งที่คิดอยู่ตลอดเวลาแต่อาจจะไม่ได้แบบนั่งทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะแต่ว่ามันจะมีความคิดความเป็นห่วงความแบบเนี่ยการกังวลหรืออะไรเกี่ยวกับธุรกิจของเราตลอดแต่ว่า work life balance สำคัญค่ะการที่ต้องแบบใช้เวลาให้แบบมีเวลาที่ดูแลตัวเองแบบต้องดูแลสุขภาพอย่างแบบทุกวันหรือว่าอาจจะแบบอย่างน้อยอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งแบบที่เราก็จะพยายามแบบต้องให้เวลากับตัวเองในการออกกำลังกายแบบดูแลสุขภาพต้องให้เวลากับครอบครัวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันคิดว่า work life balance สำคัญเป็นสำคัญ แล้วถ้าสมมติว่าคนที่เขาแบบอย่างเราเองก็ทำงานหนักมากๆแล้วเขาอ้างจริงอยากจะแบบว่าอยากจะออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลาแต่อย่างเราเนี่ยมีเวลาสามารถจัดสรรเวลาได้นะต้องจะแนะนำ ค่ะก็คิดว่าแบบคือมันไม่มีอะไรที่เพอร์เฟกต์นะคะคือมันไม่มีวันที่เราจะทำได้อย่างเพอร์เฟกต์อย่างที่เราก็แบบก็พยายามอยู่ทุกวันก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์แต่ว่าทำเท่าที่ทำได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือแบบพยายามที่จะดิสซิ p ลินแล้วก็ให้เวลากับตัวเองมากที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่วันไหนที่ทำไม่ได้ก็อย่าโกรธตัวเองใช่ไหมคะก็คือทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ให้แบบให้บอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะแต่ว่า always แบบ try to achieve แบบ that balance ค่ะเดี๋ยวจะได้เอากลับไปใช้ได้ด้วย ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจบลงไปขอถามนิดนึงว่าแล้วเนี่ยคิดยังไงเกี่ยวกับโอกาสหรือว่าอุปสรรคของการทำธุรกิจของในประเทศไทยเนี่ยค่ะในอนาคตมันจะเป็นยังไงแล้วก็ ก็จริงๆก็มองว่าโอกาสในประเทศไทยยังไงมันยังมีโอกาสแน่ๆโดยเฉพาะรู้สึกว่ามันเป็นenvironment ที่จริงๆแล้วค่อนข้าง foster ให้คนที่อยากเริ่มทำอะไรใหม่เนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายนะคะเพราะฉะนั้นมันก็รู้สึกว่าโอกาสมันมีเสมอแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันก็คงมี challenge แบบใหม่ๆมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านแบบเนี่ยนักโครแบบเศรษฐกิจของเราในปีหน้าจะเป็นยังไงมีผลกระทบจากแบบอย่างเศรษฐกิจในทั่วโลกอย่างไรบ้าง ซึ่งอันนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่านักธุรกิจทุกคนคงต้องคิดกันนะคะก็คือเรื่อง climate change เรื่อง global warming ว่ามันจะมีแบบผลกระทบกับทุกๆธุรกิจทุกๆการใช้ชีวิตของอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะ adapt เนี่ยยังไงเราจะคิด product เรามาช่วยกัน raise awareness เรื่องนี้ยังไงเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสมาช่วยกันทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้มากที่สุดค่ะ ได้ค่ะยังไงก็วันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ